ก็เราทำวันนี้ให้มันดีที่สุดเราไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงวันหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าผมคุยกับแม่ตลอดไม่รู้ว่าวันหนึ่งอยู่ดีอาจจะแบบวันนี้อยู่ดีอาจจะหลับแล้วไหลไปเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกันมันอะไรมันก็ไม่รู้อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนมันก็แค่ถ้าวันนี้มันดีที่สุดแล้วมันก็เก็บเกี่ยวความสุขจากตรงนี้ในวันใดวันหนึ่งที่มันนึกถึงมันก็จะมีความสุขเสมอที่เมื่อนึกถึงวันที่มันเคยผ่านมาถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้สวัสดีครับนนท์ กรพัฒน์ครับผมชีวิตอะครับเรื่อยๆครับได้เรื่อยๆได้ทำในสิ่งที่ชอบได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำอะไรใหม่ๆได้มีความสุขปกติดีครับก็มีไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทั่วไปตามภาษาชีวิตครับก่อนหน้านี้เราเป็นคนบ้างานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบ้างานมากงานอะไรเราก็จะรับไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรียกว่าอะไรอะพอมัน พอมันโควิดหมดไปรอบแรกกลับมาถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทุกอย่างมันกลับมาเต็มสตรีมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันก็เบิร์นเอาท์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เบิร์นเอาท์เราก็รู้สึกว่าเราคงต้องชะลอบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตอนช่วงโควิดอ่ะในที่มันมีความคิดหนึ่งรู้สึกว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าภาพเรามันชัดมากเลยภาพเราอนาคตเราชัดมากหมายถึงว่ามันชัดว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจะต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่พอโควิดมามันรู้สึกว่าภาพมันเริ่มเลือนลางอะไรหลายๆอย่างที่เราวางแผนไว้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ณตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับภาพมันเปลี่ยนเพราะว่าโลกทุกวันนี้หมุนเร็วมากหมุนเร็วจนรู้สึกว่าบางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกันครับดูแก่เนาะผมว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำหรือว่าอยู่คนที่เราอยากอยู่เราแฮปปี้แล้วอะเราแฮปปี้แล้วเราได้นั่งเฉยๆบ้างเราได้ผ่านเวลาทิ้งบ้างเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้เราได้ผ่านเวลาทิ้งเราได้ทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์บ้างสำหรับเราแฮปปี้มากจริงๆพ่อผมไม่สนับสนุนเลยนะพ่อผมไม่สนับสนุนทางนี้เลยอะแบบเขารู้สึกว่าเขาอยู่มาก่อนแล้วมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่แน่นอนมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมเรียกว่าอะไรก็รักการแสดงแหละรู้สึกว่าเราอยากสร้างงานเราอยากเป็นศิลปินเราอยากเป็นนักแสดงเรารู้สึกว่ามันสุดท้ายมันถ้าสมมติเราทำมันได้เก่งจริงเราก็คงต้องหาเงินจากมันได้บ้างแหละเราเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าถ้าเราไปทางวิชาการเราไปทางเรียกว่าอะไรอาชีพที่เราต้องทำงานแบบรูทีนอะไรเงี้ยอาจจะไม่รอดเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็คงดีที่สุดสำหรับเราแล้วมั้งเราก็เลยโอเคเราก็หันหัวเรือเลยว่าเราทางนี้แบบเต็มเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราสนใจสิ่งนี้มากที่สุดเราชอบเรารักสิ่งนี้เราสามารถหาข้อมูลศึกษามันได้เรื่อยๆเราสามารถดูหนังได้ทั้งวันเราสามารถดูหนังได้วันละ5 เรื่อง6 เรื่องหรือว่ามันแฮปปี้มันสนุกกับเรารู้สึกว่าเมื่อเราสนุกกับอะไรเรามีความสุขกับอะไรเรารู้สึกว่าเราจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคำถามนี้ตอบในอายุตอน18ก็จะตอบว่ายังไม่สำเร็จแต่ทุกวันนี้ก็จะตอบว่ารู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานออกไปเราพอใจงานตัวเองจบแล้วมันคือ success สำหรับเราไม่ได้เรามีเป้าหมายแหละแต่เราไม่ได้กดดันตัวเองเพื่อถึงเป้าหมายเหมือนตอนเด็กๆเราก็คุยกับพ่อก็บอกว่าเนี่ยนนท์เป็นคนที่เรียกว่าอะไรอยากประสบความสำเร็จเร็วไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่พ่อเหมือนบอกคำนี้ไว้เรารู้สึกว่ามันก็พอเราโตมาเรื่อยเราก็เห็นตัวเองว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุ้มแต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีหลายอย่างที่มันไม่ได้ทำแหละแต่ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติอยู่ดีๆเดินออกไปรถชนตายก็ไม่ได้เสียใจใช่รู้สึกว่าก็มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้ามันวันหนึ่งมันต้องตายแล้วรู้สึกว่าก็ใช้ชีวิตคุ้มแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่คุ้มหรือว่ามันมีหลายๆอย่างแหละที่มันยังไม่ได้ทำแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่คุ้มกับถ้าชีวิตณวันนี้ผมแฮปปี้นะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเจอมันท็อกซิกแหละแต่มันแลกอะไรหลายๆอย่างที่โอเคเราด้วยสภาพแวดล้อมประเทศเราเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราอยากทำประเภทนี้เราจะถูกผูกติดกับอะไรบางอย่างความรับผิดชอบบางอย่างที่มันจำเป็นต้องรับผิดชอบนะครับมันเคยรู้สึกว่ายากนะแต่พอ
จุดหนึ่งเรารู้สึกว่าก็ไม่ต้องยากก็ได้อะถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมก็ใช้ชีวิตตามที่ผมอยากใช้อะผมก็อยากทำอะไรผมก็ทำถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนใครถ้ามันไม่ได้ไปทำให้ใครทำให้ใครเดือดร้อนอะผมก็ทำอะใช่ผมก็รู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ได้จำเป็นต้องยากขนาดนั้นผมก็เป็นผมอะผมก็เป็นผมอะผมก็เป็นตัวเองอะผมไม่ได้ผมเชื่อแค่ว่าตัวผมเองไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็เป็นผมก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้ใช่ผมก็ใช้ชีวิตปกติอะถ้าผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนไปนั่งดื่มนั่งสังสรรค์อะไรกันผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดมีความสุขครับมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็มีแรงกลับมาทำในสิ่งที่อยากทำเหมือนเดิมมันมีอะไรหลายๆอย่างแหละที่มันต้องสู้แต่มันก็เราก็รู้สึกว่าถ้าเราหนักแน่นก็คงช่วยอะไรเราได้แหละเรียนรู้ครับเรียนรู้ทำความรู้จักกับอารมณ์นั้นนะผมเป็นคนถ้าเศร้าอะผมถ้าเป็นเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเจ็บให้ได้มากที่สุดเรารู้สึกเราอยากอยู่โมเมนต์นี้ให้มันชินไปเลยอะขอจมก่อนไม่ไหวเดี๋ยวโทรหาแน่นอนแต่ขอจมรู้จักกับมันก่อนรู้จักกับมันคุ้นชินกับมันรู้เท่าทันมันแล้วค่อยปล่อยมันไปไหนมันมาแล้วก็แค่ไหนยังทำไมรู้จักกันก่อนแล้วค่อยโอเคไปโอเควันไหนที่มันมาอีกเราจะได้สวัสดีวันไหนสวัสดีเป็นไงบ้างเลยอ่ะใช่เรารู้สึกว่ามันบางอย่างมันต้องรู้ก่อนอ่ะมันต้องรู้ก่อนบางอย่างเรารู้ทุกผมว่าหลายๆคนอ่ะเวลาคุยกับใครอ่ะมันรู้หมดทุกอย่างนะทุกอย่างในโลกนี้มันรู้ไปหมดเลยแต่จะทำทุกอย่างมันรู้ไปหมดเลยแต่มันไม่มีทางเข้าใจหรอกจนกว่ามันจะเจอดังนั้นเมื่อเราเจอเรารู้จักแล้วอะเราต้องเข้าใจก่อนแล้วเราถึงจะเข้าใจอะรู้กับเข้าใจมันไม่เหมือนกันใช่เลยรู้สึกว่าต้องเข้าใจก่อนไม่นานมานี้ก็เพิ่งระบุคำหมายให้ตัวเองว่าตัวเองก็เป็นคนจิตใจบอบบางเหมือนกันในหลายๆอย่างถ้าไม่ไหวสุดก็คือแม่เท่านั้นใช่แม่ก็ยังต่อให้มันวัยรุ่นแล้วมันต่อให้วัยรุ่นแม่วัยทองแล้วมันจะเข้ากันยากยังไงอะสุดท้ายจุดที่มันสบายใจที่สุดหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแม่ผมคนร้องไห้ยากมากนะแต่ผมชอบร้องไห้ผมชอบร้องไห้เป็นคนเวลาที่อะไรหน่อยหรือว่าเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ร้องไห้ไม่เคยร้องไห้ยากมากแต่เมื่อไหร่ที่หน่อยแล้วร้องไห้รู้สึกดีใจมากเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราหน่อยจนเราร้องไห้ได้เราสะใจตัวเองมากถ้าสมมุติร้องไห้กับเรื่องอะไรแล้วจะไม่เคยร้องไห้ซ้ำถ้าไม่นับละครผมว่าสองปีได้แล้วคิดตลอดเวลาครับคิดตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกแค่ว่าผมทำอะไรไม่ได้เพิ่งมีโมเมนต์นี้เหมือนกันนะโมเมนต์เรารู้สึกว่าเราเห็นแฟนคลับเยอะๆเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันน้อยลงวันหนึ่งมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้วอะแล้วมันถ้าสมมติว่ามันวันหนึ่งมันจะเหลือจาก 2,000 คนจากเหลือ 1,000 คนเหลือ20 คนเหลือ100 คนเหลือ5 คนมันก็คงวิวอะแล้วถ้าสมมติมันหายไปมันก็จะรู้สึกโวงๆใช่ไหมมันก็จะรู้สึกว่ามันก็เสียดายนะเราก็ทำได้แค่เสียดายเราก็แค่เสพบัดนาวให้มันดีที่สุดเพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มีอีกแล้วหรือไปแฟนมีทุกครั้งมันแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเรียนรู้ใหม่ไปเรื่อยๆก็ต้องแบบมันก็จะเป็นฟีลประมาณว่าครึ่งชั่วโมงแรกเราก็จะหาอยู่ว่าเนเจอร์ที่นี่เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงแรกของการขึ้นไปอยู่บนเวทีเราก็จะหาว่าเนเจอร์ที่นี่เป็นอย่างไรอะไรที่เขาจอยบ้างอะไรที่เขาแบบสนุกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเจอแฟนคลับเราฟูลฟิลอยู่แล้วเราแบบไม่ว่าที่ไหนก็ตามเรามีความสุขร่วมกันนะโมเมนต์หนึ่งอะซึ่งวันหนึ่งเขาไม่รักเราก็ได้เขาอาจจะรักคนอื่นก็ได้วันหนึ่งผมอาจจะไม่ได้ทำตรงนี้แล้วก็ได้แต่ณโมเมนต์หนึ่งมันรักกัน
ผมไม่กล้าพูดเลยอ่ะมันผมรู้สึกว่ามันมีผมรู้สึกว่าวันนี้ผมฝันใหญ่ระดับหนึ่งถ้ามันทำได้มันก็จะที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันผมไม่พูดดีกว่าบอกมาสิ ไม่เอา ปัญญาเป็นอะไรปัญญาทำอะไรไม่เอาเอาไปว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผมชอบแหละมันจะเป็นสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมรักเหมือนเดิมแล้วก็เป้าหมายในทุกๆวันนี้คือได้ทำสิ่งที่ชอบและสิ่งที่รักเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเราตายผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังมีคำเดิมอยู่ในหัวว่าเราก็คงวนเวียนอยู่ในวงการนี้เป็นจนตายแหละหมายถึงว่าเราไม่ทำนี้เราก็ทำอย่างอื่นแต่มันก็คงอยู่ในวงการนี้แหละมันก็เกี่ยวกับงานการสร้างงานเกี่ยวกับการมันก็คงเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบันเทิงอยู่ล่ำไปเป็นซีรีส์ไซไฟแล้วก็เป็นไซไฟเรื่องแรกของ GMTV แล้วก็ของผมด้วยครับก็เรื่องย่อก็เป็นเหมือนมิวกับเอิงเหมือนเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ววันหนึ่งเอิงหายตัวไปแล้ววันหนึ่ง8 ปีผ่านมาเอิงกลับมาพร้อมกับเรื่องแปลกๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตามหาว่ามันเป็นแนวมิสทีเรียสด้วยมันก็ต้องตามหาว่าสิ่งนี้เกิดเพราะอะไรสิ่งนั้นเกิดเพราะอะไรตัวละครที่ชาเลนจ์สำหรับผมระดับหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าพอผมเล่นไปแล้วผมมามองผมรู้สึกว่าบางทีมีจุดที่น่ารำคาญแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำให้คนรักตัวละครนี้ได้ยังไงมันก็เป็นชาเลนจ์ผมเหมือนกันว่ามันนิสัยตัวละครมันยุบยับไปหมดเลยนิสัยตัวละครมันแบบบางอย่างเราquestion ในการทำแต่มันพอเป็นตัวละครมันไม่ได้ question ในการทำก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นชาเลนจ์เราว่าเราทำให้คนดูรักตัวละครนี้ได้ยังไงอะไรมันเป็นงานที่มันแปลกใหม่แหละมันก็จะมีกลิ่นอายความเรียกว่าอะไรดีเป็นความคอมเมดี้แหละที่คนไทยคุ้นชินกันแล้วก็มันจะมีสอดแทรกความไซไฟเป็นการทดลองของ GMTV ครับว่าแบบว่าถ้าสมมติเราทำแนวนี้มันจะคนจะซื้อแค่ไหนถ้าชอบงานนี้สัก1 คนผมแฮปปี้แล้วผมพอใจแล้วคือถ้าสมมติว่าถามผมในวันที่ผมอายุ18มันก็คงไม่ได้คำตอบนี้หรอกหน้าที่เราจบตั้งแต่ปิดกล้องแล้วเราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นมันเป็นเรื่องของคนดูเป็นเรื่องของออเดียนซ์ที่จะต้องตัดสินกันแล้วว่างานนี้มันดีหรือไม่ดีใช่เลยรู้สึกว่าสักเซสไม่สักเซสนะจุดนี้วันนี้ของผมไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่าในวันที่ผมทำงานเสร็จผมแฮปปี้ฝากด้วยครับซีรีส์ UMG ครับรักแรกหายไปได้ใครมาวะนะครับผมออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะครับผม 20:30 นทาง GMM25 ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับทางสตรีมมิ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับ